พลตรีประสิทธิพงษ์มูลดีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 31 ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่วัดเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านซึ่งขณะนี้สถานการณ์ไม่น่าเป็นห่วงอย่างไรก็ตามยังต้องเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันโดยจะจัดตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็วเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบเพราะกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนเรื่องผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นยางงิบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนคาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำประเทศจีนและขึ้นฝั่งเวียดนามตอนบนในวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงซึ่งจะทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ 7-8 กันยายน